นี่กระพงใช่ไหมฮะอ๋อแร่ให้มันเอาไปทอดแร่ไปทอดร้านอาหารมาเดินขอดูเป็นความรู้วิธีแล่ปลาหน่อยครับเพื่อนๆครับช่องโดโดพาเที่ยวพอลูกเที่ยวกินตามสบายครับสวยๆหน่อยเขาจะถ่ายรูปเรายังอยู่ที่ระยองอยู่ที่ตลาดระยองอยู่ครับของสดมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นอาจารย์เพราะว่ามีป้ายไปงั้นเราไปดูของสดอยู่ที่ตลาดเขาเรียกตลาดอะไรนะครับคุณตู่เมื่อวานนี้ได้รับแจ้งว่าตลาดป้าแดงอยู่กลางเมืองอุดรอุดรอีกแล้วระยอง จะกลับอุดรบ้านครูตั๊กอยู่เรื่อย เราจะมาหาซื้อเสบียงครับไปกางเต็นท์วันนี้เราจะกางเต็นท์ชายทะเลนะครับไปดูกันครับว่าเราจะมีเมนูอะไรไปทำตอนนี้พาเพื่อนๆเดินชมตลาดก่อนครับนี่ของสดอยู่ทางนี้นี่ไงตลาดใหญ่มากครับที่นี่ท่านจัดเลยซื้อเลยมาดูบรรยากาศของตลาดนะครับได้เครื่องปรุงอะไรท่านมีมาอะไรมามั่งแต่ผมก็มีมาบ้างน้ำมันก็พอมีมีไก่บ้านครับคุณตู่มะนาวไหมมะนาวไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไงเพราะเดี๋ยวเราจะปิ้งย่างอาหารทะเลใช่ไหมครับเอาเลยมะนาวพริกมะนาวพริกผักผลไม้เนี่ยผักชีไงซีฟู้ดต้องใส่ผักชีไหมข้าวต้มใช่ข้าวต้มขึ้นช่ายผักชีขึ้นช่ายต้นหอมผักชีขึ้นช่ายครับเอาชีเอาที่ไหนอ่ะอะไรนี่ไงน้องขอพริกเหลืองสัก2 เม็ด2-3 เม็ดพริกเหลืองนะครับ3 เม็ดก็ได้3ก็ได้ครับ ลองดูได้เราเรียนนิดนึง
หอมไทยเปล่า ครับหมูครับ หมูเขียงนี้ หลากหลายดีครับ หมู ไม่ได้เอาเต็มมาเลย ให้ตลาดชีด้วยนะ นะใช่กุหลาบกุหลาบอันนี้เส้นเดิมมาในเส้นอะไรครับตัวใหญ่ขนมใหญ่ไหมครับ ซี่โครงด้วยไหม ที่เป็นอะไรตับ นี้สิก็นี่ไงย่างเอา3 ชั้นย่าง เย็น ใช่3 ชั้นย่างน้ำปลาที่โครงย่าง ได้ดูซี่โครงอันนู้นน่ะสวย2 อันนะ มีครับหมด 2 อัน ขายง่ายครับ แล้วเอาหมูสับให้ครึ่งโลจ้ะ อะไรนะคะลูกบอกถึงโลไม่ทราบนะคะ ครึ่งโลเอาเป็น2 โลเลยกว่า2 โลเท่าไหร่2 โล260ค่ะแค่นี้ก็ได้อันนี้ไม่ได้170 บาท แล้วอันนี้เท่าไหร่ นี่170ราคา นี่ท่านเลือกอันนี้เนี่ยจะเอาไปทำย่างน้ำ เอาไปย่าง อร่อยอันนี้กรอบย่างละกรอบ เอา50 บาท เอาสองเส้น 2 เส้น เส้นต้องย่างต้องเบา ถ้าย่างนี่จะหนาวมากย่างถ้าย่างประมาณนี้ หั่นชิ้นให้เลยได้ไหมหั่นชิ้นให้เลยหั่นให้ชิ้นพอย่างให้เลยครับ ตัวย่างอันนี้จะย่างกรอบอร่อยมากที่บ้านชอบกินแบบนี้โอ้มีตาเดี๋ยว88นะมีตาเหรอการจะแทนหน่อยคะ124ค่ะ ไม่ก็ซื้ออันนี้แล้วก็ให้เขาหั่นให้ไงน่องด้วยปีกด้วยให้เขาหั่นให้ได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยจะเอาไปทอดนะครับจะเอาไปทอดช่วยหั่นแยกกัน เท่าไหร่คะ1 กิโลนะคะ กะเพราใบกะเพราครับเดี๋ยววันนี้มีเมนูผัดกะเพราด้วยกลางวันแล้วก็ไข่คุณตู่ใช่ไหมไข่ดาวหรือคือไข่ ชีวิตตัง15 บาท15 บาท15 บาทฝ่ายจ่ายเงินมา อะไรคะ ครับอาหารทะเล อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ยอ๋อปลาสากปลาหมึกครับฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ปลากระเบนทำไม่เป็น ทำอะไรทาน เอาไปทำอะไรทานได้ จะหาอะไรไปย่างทานเนี่ยอร่อยเนี่ยย่างอร่อย คนจ่ายตังค์ไปนู่นแล้วอ๋อนี่หมูป่าเหรอฮะหมูป่ามีเนื้อกวางด้วยอันนี้บอกนี้เนื้อกวางครับ เนื้อกวางเนื้อนกกระจอกเทศเอาอะไรกุ้งไหมกุ้งเอาละเดี๋ยวกุ้งตัวใหญ่ๆเอานุ้งตัวใหญ่ โอ้ยปาก
อันนี้เหรอจานนี้ย่อย่างเหรอ อันนี้เอาไปย่างเหรอ หรือไง ย่างไหมลงได้กี่ตัวครับอย่างนี้เอาปลาหมึกด้วยไหมเอานี้สักครึ่งโล แล้วก็ปลาหมึกอันไปย่างกินอันไหนดีอะครับ นี่มันเป็นหมึกฟิตนะ อ๋อไม่อร่อย เป็นหมึกบ้านเรา งั้นเอาอันนี้ให้ครึ่งโลก่อนแล้วกันอยากว่าหมดเลยใช่กุ้งเนี่ยเดี๋ยวกุ้งนี่ไปย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ได้สูตรน้ำจิ้มมาแล้ว เดี๋ยวมาดูปลาหมึกจะเอาไปย่างนะฮะอันอย่างไหนดีย่าง อันนี้เป็นหมึกหอมค่ะย่างได้ทั้งคู่ค่ะอันนี้จะเป็นหมึกด้วย นี้ ถ้าย่างอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ300 โลงได้กี่ตัว ก็มองช่างอะค่ะ แล้วลองดูสักเลือกเป็นตัวไหมลองเอาตัวนี้สักตัวเลือกเป็นตัวนี้พอไหม2 ตัวเอาตัวเล็กตัวย่อมสักตัวก็ได้นั่นแหละครับทำให้ด้วยได้ไหมฮะเอาไปย่างครับ นี่8 ขีดนะคะ นั่นแหละทำให้เอาไปย่างเลยอะครับมาดูการทำปลาหมึกที่จะเอาไปย่าง มีไข่ด้วยไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคุณยุ้ยให้คุณตั๊กทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่หมายถึงหั่น ใช่เนี่ยดูวิธีเขาก่อนแต่ให้ อันนี้นะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ8 ขีด 8 ขีดค่ะ240ค่ะเอาน้ำแข็งไหมคะ เอาครับ240จ้ะ8 ขีดปูนี่เขาเรียกปูอะไรคุณยุ้ยปูดำ ปูทะเล เราไปทำอะไรกินได้อะกินไหวไหม เยอะหรือยัง ต้มหอม ปูทะเลเรื่องต้มย คุณตู่เอาปูไหมจะเอาไหมปูไหมปูเราจะทำอะไรย่าง ำไข่สุดที่นึ่ง โอ้นึ่งเนาะย่างก็ไม่ได้ย่างก็ไม่อร่อย ย่างแห้ง ย่างแห้งเนื้อหายหมดใช่ไหมฮะ นึ่งก็ต้องนึ่งตามเวลา เปล่าคงจะยากผมจะไปกางเต็นท์ไงแล้วก็กางเต็นท์แถวชายทะเลแล้วก็ไปย่างเยิ่ง ไปวังแก้วครับวังแก้วเอาวังแก้ว ครับ ผมก็ชอบขี่จักรยานไปก็ อ๋อน อน มิน่าดูแข็งแรงจังเลย ขี่จักรยาน นี่มัดอะไรอยู่ครับเนี่ย ขนม ขนมอะไรฮะ เป็นข้าวต้มโบราณอ่ะ อ๋อแต่นี้ยังไม่สุกใช่ไหมฮะอ๋อต้องไปนึ่งไปต้มอีกนี่ข้าวต้มโบราณเนี่ยฮะในนี้มีอะไรครับ มีกล้วยข้าวเหนียว อ๋อมันก็เหมือนกับข้าวต้มมัด ใช่แต่เราไม่ กรุงเท ใส่ พนั่นแหละ เราไม่ได้ใส่กะทิ อ๋อ เดี๋ยวเราไปคลุกกับมะพร้าว อ๋อคลุกมะพร้าวนี่ยังไม่เสร็จจะซื้อก็ยังไม่เสร็จ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากอีกหลายขั้นตอนนั้นที่เธอซื้อเป็นว่า เป็นทั้งนึ่งให้เลย ซื้อถ่านไปด้วยครับ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงเรามีมาบ้างแล้ว
ดูปลาตัวใหญ่เลยครับโอ้ปลาไหลนี่กบตัวใหญ่จังเลยกบเอาไปเลี้ยงนะฮะอ๋อหมายถึงเขาเลี้ยงขายโอ้นี่2 ตัวได้โลไหมฮะเนี่ยอย่างนี้โอ้ตัวใหญ่มากเขาเรียกกบพันธุ์อะไรฮะแต่เห็นบางทีมันเป็นตัวเขียวๆแต่นี่มันน้ำตาลหรือ ที่สภาพอากาศ อ๋อ มันจะปรับสภาพตัวถ้าพื้นที่มันยังไงก็ตาม เคยไปทางเหนือเห็นอย่างนี้ตัวอย่างเงี้ยแต่มันออกเขียวๆแต่นี่เขาเลี้ยงในบ่ออะไรคงเป็นสีนี้ใช่ไหมนี่ครับโอ้นี่ลูกปลาดุก ฮัลโหล อ๋อซื้อไปเลี้ยงใช่ไหมฮะอันนี้ซื้อไปเลี้ยงไปปล่อยไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วปลาเลี้ยงปลาปล่อยครับ สวายค่ะ โอ้สวายลูกสวาย สวายยำและสวายเผือกค่ะมี2 แบบ สวายดำคือถ้าจะซื้อไปปล่อยในบ่อไปเลี้ยงไปปล่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้สวายเผือกครับ เป็นลูกขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลตรงนี้ปลาร้าโอ้เบนนี่ไม่รู้ปลาอะไรครับตัวใหญ่มากอ๋อนี่ไงนี่ไข่ปลาที่กินที่เขาไปทำแกงส้มไข่ปลาโอ้กระพงครับตัวใหญ่มากเทียบกับมือผมปลาเก๋าครับปลาโฉมงามปลาสากเหลืองดูพี่เขาทำปลานี่กระพงใช่ไหมฮะอ๋อแร่ให้มันเอาไปทอดแร่ไปทอดมาเดินขอดูเป็นความรู้วิธีแล่ปลาหน่อย เดี๋ยวว่าจะไปกางเต็นท์เดี๋ยวจะไปซื้อปลาไปเดี๋ยวจะไปวิธีแล่หน่อยขอถ่ายไปดูวิธีแล่คนทำปลาไม่เป็นก็ดูนี่ครับการแล่เอาเครื่องในออกเอาเหงือกออกแต่เราไม่เอาก้างกัน อ๋อแต่นี่เราขอดเกล็ดไปแล้วใช่ไหมขอดเกล็ดไปแล้ว ไม่เอาก้างออกเอาไปเนี้ยทอดได้เลย แต่ถ้าเอาก้างออกก็เลาะตรงนี้เลยให้ดูคลิปนี้ก็แล่ปลาเป็นเลยนี่ครับโอ้ปลากระพงนี่มาดูมืออาชีพดูอีกทีครับตัวหนึ่งพี่เขาแล่ไม่ถึง1 นาทีอ่ะ เป็นผม5 นาทียังทำไม่เสร็จเลย มากกว่า5 นาทีด้วยซ้ำเนี่ยครับดูขั้นตอนโอ้แต่ดูเหมือนมีดคมมากเลยใช่ไหมครับเราไม่คงมันจะเรียบเนื้อจะเนียน เหลือกออกครับวันนี้100 กว่าตัวแล้วเนี่ย100 กว่าตัวแล้วอ๋อยืนแล่ไป100 กว่าตัวแล้วอ๋อร้านอาหารสั่งมาก็แล่แล้วไอ้เครื่องในนี่เขาทำอะไรได้เป็นลวกจิ้มผัดกะเพราต้มยำอ๋อไอ้ตรงเครื่องในเนี่ยนะฮะแล้วแกงส้มเดี๋ยวไม่ได้คัดออกนะเดี๋ยวมันต้องคัดออกอ๋อแต่ต้องเอาที่ขาวกับอันนี้กับตัวนี้อย่างเดียวอ๋อปรุงมันแล้วก็นี่มันกระเพาะมันเดี๋ยวเราคัดออกก็เอาบางส่วนออกแล้วที่เหลือก็เอาไปต้มไปทำผัดกะเพราอะไรได้
เป็นความรู้ครับนี่ ช้อนมีช้อนอีกตัว16 โลไปแล้วทำไปแล้ว ตัวหนึ่ง16 โลปลาช่อนทะเลเหรอฮะ ครับไปแล้ว อ๋อพี่เขาบอกช่อนทะเล16 โล อันนี้ประมาณ10 โล นี่แสดงว่าจับมาสดๆเลยใช่ไหมครับสวยเลยครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากได้ความรู้ครับ ขอบพระคุณมากครับก็พาเพื่อนๆดูเก็บบรรยากาศตลาดสด ตลาดป้าแดงนะฮะไม่รู้ผมเรียกถูกก็เปล่า แต่ว่าถามอาจารย์อ้วนบอกว่าตลาดป้าแดงครบยังครับ ครบแล้วเนาะไปครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปจุดที่เรากางเต็นท์กันครับเสบียงพร้อมเดี๋ยวไปกางเต็นท์แล้วก็เริ่มทำอาหารตั้งแต่มื้อกลางวันนี้ไปเลยมื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วก็ต่อเช้ากางเต็นท์กันครับวันนี้พักผ่อนกางเต็นท์กันยาวๆไปแถวหาดทรายแก้วครับบรรยากาศทำกับข้าวริมชายหาดนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ